ก็กลับมาพบกับช anel ของวิวอีกแล้วนะคะก็วิวก็อยู่กับอาจารย์คล้ายอักษรเช่นเดิมนะคะท็อปิกในวันนี้ที่เราจะมาพูดกันก็คือเป็นเกี่ยวกับมะเร็งชื่อเรื่องของเราวันนี้ก็เลยเป็นเรื่องโรคมะเร็งเต้านมเกิดจากการติดเชื้อหรือไม่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็คืออยากจะอธิบายเรื่องพันธุกรรมของมะเร็งซะก่อนนะคะมะเร็งเนี่ยมี2แบบที่แลบที่เราทำอันที่1คือการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์จะมีประมาณ 5% ไม่เกิน 10% 5% เนี่ยหมายถึงมะเร็งโรคโดยรวมเลยเอามารวมกันแล้วในมนุษย์เนี่ยการที่จะเกิดโรคมะเร็งที่เป็นกรรมพันธุ์เนี่ยมี 5% ไม่ถึง 10% อีก 90% เศษเนี่ยเกิดจากสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมคืออะไรคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงของ DNA ที่เกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราแล้วก็เกิดจากพฤติกรรมของเราแล้วก็อาจจะเกิดจากพันธุกรรมเราบวกกับสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมก็ได้ตอนนี้เลยจะอธิบายเรื่องพันธุกรรมที่ติดตัวเรามาแล้วทำให้เรามีโอกาสที่จะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนอื่นซึ่งอันนี้โอกาสเจอเนี่ยจะมีน้อยมากถ้าเป็นมะเร็งเต้านมหลักๆที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์จะเกิดจากBRCA1 BRCA2 BRCA1ก็คือที่แองเจลิน่าโจลี่ก็ตรวจเจอซึ่งคดีเขามีแม่เป็นมีน้าเป็นใช่ไหมเขาก็เลยไปตรวจแล้วเขาก็เจอแล้วเขาก็กลัวตำแหน่งที่เขาเป็น80%กว่าที่ถ้าใครที่ตรวจเจอตำแหน่งนี้จะต้องเป็นมะเร็งเต้านมเสี่ยงมากทีนี้คนส่วนใหญ่ก็นึกว่ามีใครเป็นในครอบครัว1คนก็จะนึกว่าตัวเองจะเป็นไหมก็จะมาตรวจหรือจะพาครอบครัวมาตรวจแล้วก็บางคนก็มีคนเป็นทั้งลำไส้ปอดเหมือนคนในบ้านเป็นมะเร็งนู้นมะเร็งนี้ก็จะมาตรวจBRCA1เนี่ยซึ่งเราบอกอันนี้ไม่เจอหรอกแต่ที่เขาต้องตรวจคืออะไรคะเราบอกเขาว่าเขาควรจะตรวจยีน TP53 หรือ P53 ที่เราใช้งานในการตรวจการติดเชื้อในจีโนมมันเป็นยีนที่ดูแลจีโนมของเราอะค่ะนักวิจัยฝรั่งเขาเรียกว่านางฟ้าจีโนมมันจะคอยช่วยโปรเทคเราช่วยซ่อม DNA ที่กลายพันธุ์เชื้อเข้ามาปั๊บมันก็เข้าไปสู้ถ้า DNA มันกลายพันธุ์มากเสียหายมากซ่อมไม่ไหวเขาก็บังคับให้เซลล์นั้นฆ่าตัวตายไปapoptosisเขาจึงทำหน้าที่ดูแล DNA ดูแลโครโมโซมเราด้วยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดโซเมติกขึ้นมาเราก็จะเป็นมะเร็งเลยมันกลายพันธุ์ไม่ได้ถ้าใครกลายพันธุ์คนนั้นก็จะป่วยมะเร็งแทบทุกชนิด P53 กลายพันธุ์แทบทั้งหมดเลยแล้วเราสามารถใช้ P53 เป็นมาร์กเกอร์ได้เวลาที่เราทำงานเราจะต้อง amplify ชิ้น DNA amplify คือขยายปริมาณเพิ่มจำนวนมันในหลอดทดลองเราก็ขยาย P53 ออกเป็น1 ล้านชิ้นในหลอดทดลองจากนั้นก็จะส่งถอดรหัสเราก็จะมองเห็นว่าในชิ้น DNA เนี่ยกลายพันธุ์แค่ไหนเชื้อโรคอะไรแทรกบ้างที่เราเห็นเนี่ยเราเห็น DNA ของมนุษย์พร้อมกับ DNA ของเชื้อโรคเราโฟกัสที่เราต้องการรู้ว่าเป็นเชื้ออะไรประมาณนี้กลับมาที่มะเร็งเต้านมที่เราเคยตรวจแล้วเป็นการกลายพันธุ์ที่เกิดจากพันธุกรรมจริงๆเป็น BRCA1 ถ้า BRCA1 หรือ BRCA2 กลายพันธุ์เราเรียกเจิมไลน์มิวเทชันกลายพันธุ์ที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ได้รับถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำให้เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งที่เขาได้รับถ่ายทอดมาอย่าง BRCA1 ถ้าเป็นผู้หญิงก็มะเร็งเต้านมเป็นหลักผู้ชายก็มะเร็งต่อมลูกหมากเรามาดูตัวอย่างครอบครัวที่มีการถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ที่ตรวจกับอาจารย์หลังจากที่ซักประวัติครอบครัวของตระกูลเขาทั้งหมดพันธุกรรมที่พบในผู้ป่วยคนนี้คุณผู้หญิงท่านนี้ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมตอนอายุ40ต้นๆคุณแม่เสียตั้งแต่40กว่าเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดเป็นมะเร็งมดลูกซึ่งเรามีเพดิกรีแสดงให้เพดิกรีคือแผนผังครอบครัวแผนผังตระกูลทีเนี้ยเขามีการกลายพันธุ์ในยีน BRCA1 เป็นยีนหนึ่งที่ถ้ามีการกลายพันธุ์โดยเฉพาะตำแหน่งที่ร้ายแรงบางตำแหน่งมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมสูงมากทีนี้คนนี้ค่ะคือมีการกลายพันธุ์BRCA1 เบสตัวที่ C 5251กลายเป็น T ดูในรูปจะเห็นกราฟแหลมๆ C กับ T ซ้อนกันเบสเดิมคนที่ไม่กลายพันธุ์จะต้องเป็น C เท่านั้นคนนี้ต้องได้จากที่บ้านมาต้นตระกูลเขาจากใครสักคนนึงได้ตัว T มาคุณแม่เขาต้องมีคุณแม่ก็เสียไปแล้วเราเลยตรวจตรงนี้ให้ไม่ได้เราเห็นถึงขนาดนั้นเลยค่ะเอาเห็นอย่างนั้นเลยค่ะก็บอกว่ามันดีเนาะ มันเห็นหมดนะคะยีน BRCA1 เป็นยีนที่มีความสำคัญมากเหมือนกันทำหน้าที่เหมือนกับ TP53 เป็นพวก tumor suppressor ยีนคือกดป้องกันไม่ให้เราเป็นมะเร็งทีนี้คนนี้มันผิดไปข้างหนึ่งมันดันกลายเป็น TGA มันเป็นรหัสหยุดหมายความว่าถ้าเจอ TGA ปั๊บการสังเคราะห์โปรตีนจะสะดุดหยุดตรงนี้เลยโปรตีนจะกุดด้วนไปเลยเพราะฉะนั้นคนนี้เขาจึงต้องป่วยและคุณแม่เขาจึงต้องป่วยแล้วก็พอเรามาตรวจในครอบครัวทั้งหมดเนี่ยก็จะรู้ว่าในตระกูลเขามีใครบ้างที่มีรหัสแบบนี้ที่จะต้องป่วยลูกชายเล็กๆของเขาตรวจเราก็เจอ R1751X หมายความว่าน้องเขาพอโตแล้วเนี่ยพอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะต้องระวังเรื่องมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็ทีนี้เขาก็ขอตรวจแลบต่อตรวจว่าใครบ้างที่กำลังจะเป็นมะเร็งคราวนี้ดูโซเมติกเป็นอะไรคะอาจารย์คือหลังจากนั้นอาจารย์ตรวจต่อเพื่อดูว่าเขามีมะเร็งอื่นๆไหมไม่ใช่เขาจะเป็นไหมอันเนี้ยดูว่าใครได้รับถ่ายทอดกรรมพันธุ์มาพอได้รับถ่ายทอดกรรมพันธุ์มาตายแล้วฉันเป็นหรือยังเนี่ยเขาก็จะต้องมาดูโซเมติกเขาก็ตรวจกันหมดเลยสมัยนั้นเราเรียกซีโร่พลัสเป็นชื่อการตรวจขั้นสูงมะเร็งก่อนขั้นหนึ่งเพราะเราสามารถใช้เลือดได้ปั่นเลือดแล้วเอาพลาสมา DNA ของเลือดตรวจได้ตั้งแต่ก่อนป่วยทีนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจารย์ดีใจไม่ใช่ดีใจว่าเขาจะป่วยนะ
ดีใจว่าเราเจอคนที่กำลังจะป่วยจะได้แก้ไขได้ดูกราฟอันบนก่อน ถ้าปกติเนี่ยมันจะเป็น C ตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วมันขาดไป A ตัวนี้เลยวิ่งมาแทนที่ตัวอื่นก็เลยวิ่งมาแทนที่ตัวข้างหน้าหมดเลยก็เลยซ้อนกันแบบนี้อันนี้คือการกลายพันธุ์โซมิติกไม่ได้ถ่ายทอดมาทางกรรมพันธุ์คนเนี้ยถ้าทิ้งไว้อีกปี2 ปีเป็นมะเร็งแล้วอันนี้คือ TP53 เหรอคะใช่จริงๆเวลาที่เราจะป่วยร่างกายมันพยายามจะบอกนะมันพูดภาษา DNA บอกเราต้องหานัก DNA ที่อ่านภาษา DNA ออกมาถอดรหัสให้เราเห็นได้เลยว่ากำลังจะป่วยคือที่บ้านเขาป่วยกันเร็วก็เราก็เดาจากอายุเขาอันนี้ก็กว่า40กว่าเยอะแล้วอีกปี2 ปี3 ปีเนี่ยแล้วมันเขามีมาร์กเกอร์อื่นด้วยที่กลายพันธุ์ยีน BRCA1 เขากลายพันธุ์ไหมไม่กลายพันธุ์อ๋ออันนี้คือคนที่ปกติที่ไม่ได้มีใช่ไม่ได้มี BRCA1 1กลายพันธุ์ในตระกูลนี้แต่ดันมีแบบนี้ทีนี้ทำยังไงล่ะเราก็ส่งคุณหมอ anti aging คุณหมอก็บังคับว่าทำงานลดลงแล้วก็ปรับอาหารการกินปรับไลฟ์สไตล์ทั้งหมดตามคุณหมอสั่งมีอาหารเสริมมีอะไรก็คุณหมอเขาก็จัดเต็มผ่านไป1 ปีมาตรวจอีกทีนึงหลังจากเขาดูแลสุขภาพ1 ปีแล้วมันเตี้ยลงเห็นไหมถ้ากราฟที่ซ้อนกันสูงแปลว่าใกล้ป่วยหรือป่วยแล้วด้วยซ้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟที่ซ้อนมันหายซ้อนแปลว่า DNA เรากลับมาปกติละอันนี้คือหายป่วยแล้วล่ะค่ะเรียกว่าดีขึ้นมากโอกาสที่มันจะหายสนิท 100% เนี่ยมันยากมากแต่เคยเจอไหมเคยเจอถ้าหากว่าคนเดียวกันนี้ต่อไปในภายภาคหน้าไปใช้ชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมแบบเดิมเขาก็อาจจะกลับไปเป็นกราฟซ้อนแบบเดิมก็ได้มันกลับไปกลับมาได้เพราะอันนี้เป็นการกลายพันธุ์โซเมติกเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมเปลี่ยนไปตามสิ่งแวดล้อมอย่างกราฟบนสุดที่มันมีซ้อนกันเยอะมันเกิดจากการติดเชื้อ4อย่างที่เราพูดถึงกันใช่ไหมคะเป็นคำถามที่ดีมากเลยไม่ใช่อันนี้มันเกิดจากอะไรบางอย่างเหนี่ยวนำหายไปเบสเดียวอาจจะโดนสารเคมีอะไรบางอย่างเพราะแอเรียที่เขาอยู่เป็นแอเรียที่มีโรงงานมีอะไรถ้าดูของติดเชื้อจะเป็นอีกอย่างนึงดีละที่ถามเรื่องติดเชื้อคราวนี้มาพูดกันเรื่องสิ่งแวดล้อมและก็พฤติกรรมที่ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมมะเร็งเต้านมประมาณกว่า 90% เนี่ยเกิดจากสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมในสิ่งแวดล้อมนั้นมันต้องมีเชื้อโรคแน่ถ้าหากมะเร็งเต้านมเกิดจากการติดเชื้อไวรัสแบคทีเรียเชื้อราพยาธิแล้วก็ราดำก็อยู่ในพวกเชื้อราเมื่อกี้เราจบเรื่องพันธุกรรมไปแล้วเราก็มีช่วงหนึ่งที่เราพูดกันว่าตำแหน่งที่มันแรงๆถ้าเจอเนี่ยคนนั้นจะมีโอกาสป่วย80%กว่าแล้วก็อีก10%กว่าทำไมถึงไม่ป่วยทั้งที่มีตำแหน่งเดียวกันตอนนี้เรากำลังจะตอบคำถามนะมันมีงานวิจัยอันนึงเขาใช้หนูทดลองเอาหนูที่มีพันธุกรรมมะเร็งถ่ายทอดมาในตระกูลเขาสร้างขึ้นมานะเอาพันธุกรรมของมนุษย์นั่นแหละใส่เข้าไปในมันก็ให้มันเป็นมะเร็งแล้วก็เอามาเลี้ยง2 กรงต้องเลี้ยงมันดีๆนะอย่าให้มันผสมผิดอะไรกรงหนึ่งเป็นเจอร์มฟรี housing ไม่มีเชื้อโรคเลยอีกกรงหนึ่งให้มันสัมผัสกับเชื้อโรคปกติของมันแล้วเขายังมีกรงหนึ่งก็เป็นหนูทั่วๆไปที่ไม่ได้มีพันธุกรรมมะเร็งไอ้หนูที่ไม่มีพันธุกรรมก็เหมือนคนทั่วๆไปเขาก็พบว่าหนูที่อยู่ในกรงที่สะอาดแม้มีพันธุกรรมมะเร็งเต้านมก็ไม่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมหนูที่มีพันธุกรรมมะเร็งเต้านมแล้วเลี้ยงแบบตามเกิดตามสกปรกเป็นมะเร็งเต้านมหนูทั่วๆไปที่ไม่ได้มีพันธุกรรมผิดปกติเพราะนั้นก็ประมาณ 1% 2% ที่เป็นมะเร็งเต้านมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนถามว่าแล้วหนูมันน่าเชื่อถือหรอถ้าเกิดมาเทียบกับคนหนูพวกนี้เนี่ยนะคะเขาตัดต่อพันธุกรรมมาเขาเลี้ยงแล้วเขาบรีดมันก็เป็นหนูที่เขาวัดทุกอย่างมี Data ข้อมูลมากกว่าเราอีกเราไม่ต้องไปเทียบเลยเราไม่มีแต่หนูพวกนั้นเป็น Database เลยเป๊ะหมดเลยทีเนี้ยก็เลยบอกสักนิดนึงว่าเราทำอะไรเราถึงเห็นมันนะคะเราสนใจค้นคว้าวิจัยแล้วก็พัฒนาวิเคราะห์การติดเชื้อใน DNA หรือจีโนมก็ตามเนี่ยที่ก่อมะเร็งเพราะว่าเราเจอว่า DNA ของผู้ป่วยของเรามีการติดเชื้ออยู่ใน DNA ของผู้ป่วยเพราะว่าเราได้เปรียบที่อื่นตรงที่เราไม่ได้ใช้ชิ้นเนื้อเราใช้เลือดในการที่จะบอกว่าเขาป่วยหรือยังเพราะว่าเราสามารถตรวจในคนที่ยังไม่ป่วยได้ความไวของเทคนิคเราในไวมาก DNA เอาไปไดรูทไปทำให้เจือจางเราสามารถเห็น DNA ที่ละลายเจือจางได้ในความเข้มข้นเหลือแค่เพียง10 ลบกำลังลบ15เราก็ยังมองเห็นเมื่อมันเป็นระดับเฟมโตเราจึงมองเห็นการกลายพันธุ์แม้เพียงเล็กน้อยที่เกิดในคนที่ยังไม่ป่วยปกติคนไม่ป่วยนี่เราจะมองไม่เห็นตื่นเต้นทุกวันพอเห็น Data เนี่ยก็รู้ว่าคนนี้กำลังจะป่วยคนนี้ตายแล้วทำยังไงเนี่ยจะยืดอายุได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนนักสืบเราจะแก้ไขยังไงเราก็จะให้ข้อมูลผู้ที่ร่วมมือกับเราเพราะว่าเรามีทั้งแพทย์ที่เป็น MD แล้วก็ non-MD ที่เป็นแพทย์แผนไทยจำได้ไหมใครที่ดูคลิปข่าวที่แล้วในฐานข้อมูล IARC นะคะบอกเลยว่าผู้ป่วยมะเร็งที่มีการติดเชื้อจะประมาณ2 ล้านทุกปีแล้วใน2 ล้านทุกปีก็จะเสียชีวิตประมาณ 1.5 ล้านซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไอ้มะเร็งที่เกิดจากการติดเชื้อมีอัตราการตายสูงกว่ามะเร็งชนิดอื่นๆต้องระวังกันอันนี้เป็น American Cancer Society บอกเลยว่าถ้า infection ในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเขาจะรักษาด้วยการฆ่าเชื้อแล้วการฆ่าเชื้อคือยังไงในนี้เขาก็พูดเหมือนที่อาจารย์พูดเลยว่าถ้าเป็นแบคทีเรียก็ใช้แอนตี้ไบโอติกถ้าเป็นราก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราแอนตี้ฟังกอลดรักถ้าเป็นไวรัสก็ใช้ยาฆ่าเชื้อไวรัสเป็นพยาธิก็ใช้แอนตี้โปรโตโซดรักส์ก็คือเราเจอตัวไหนแล้วฆ่าตัวนั้นฆ่าให้ถูกตัวเพราะนั้นเราเลยต้องตรวจ
รูปนี้จะตอบคำถามแล้วว่ามะเร็งเต้านมเกิดจากการติดเชื้อหรือไม่รูปแรกซ้ายมือเนี่ยเป็นเต้านมปกติ แต่พอเขามีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เช่นเลี้ยงลูกให้นมลูกกัดไมโครไบโอมดิสเบลซิสแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้มันไม่ปกติมันไม่สมดุลมันก็อาจจะทำให้พวกแบคทีเรียเนี่ยอาจจะหลุดเข้ามาจะเป็นรูปที่2แบคทีเรียเข้ามาละพอรูปที่3ก็อาจจะมีไวรัสเข้ามามีฟังไจเข้ามาก็มีพาราไซต์เข้ามาละเพราะฉะนั้นทั้ง4กลุ่มเข้ามาแล้วทำให้เกิดเซลล์เต้านมปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งเต้านมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยยืนยันแล้วเพราะว่าตีพิมพ์เนี่ยเขาเอาจากหลายบทความมาสรุปให้เราฟังชัดเจนว่ามะเร็งเต้านมเกิดจากการติดเชื้อถ้าไม่ใช่ทั้งหมดก็ส่วนหนึ่งสมมติว่าคนนั้นมีพันธุกรรมของมะเร็งเต้านมอยู่เช่นเมื่อกี้นี้เป็นต้นพอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้วเกิดการติดเชื้อปั๊บก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้อีกบทความหนึ่งเป็นรวบรวมงานวิจัยของหลายคนที่เกี่ยวกับการติดเชื้อในเซลล์เต้านมเซลล์มะเร็งเต้านมตีพิมพ์เมื่อ 2018 ก็เน้นแบคทีเรียแต่อันนี้เขาเอาชิ้นเนื้อมะเร็งเต้านมมาแล้วก็จากชิ้นเนื้อนั้นเขามาดูว่ามีแบคทีเรียอะไรบ้างถอดรหัส DNA ของแบคทีเรียที่เขาเจอในชิ้นเนื้อของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมถอดรหัสด้วยวิธีเดียวกับเราที่สีเหลืองที่อาจารย์อธิบายไว้ขวาสุดเนี่ยเป็นเชื้อที่เราเจอใน DNA ของคนป่วยมะเร็งเต้านมเหมือนกันหรือยังไม่ป่วยก็มีค่ะที่กำลังเตรียมจะป่วย แต่ว่าถ้าเกิดเจอแบคทีเรียพวกนี้ก็คือแมทช์ได้เลย แมทช์ได้เลยใช่อันสีเหลืองนี่คือที่อาจารย์เจอในห้องแลบทีนี้ของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ใช้บทความนี้ช่วยในการที่จะบอกว่าคนที่เราตรวจเนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมชนิดที่มีเชื้อที่เป็นซิกเนเจอร์หรือเปล่าเชื้อตัวการหลักบ่งบอกได้ว่าจะเป็นมะเร็งเต้านมหรือว่าเขาเป็นมะเร็งเต้านมเกิดจากเชื้อตัวการหลักหรือเปล่ามีทั้ง4กลุ่มเลยทั้งไวรัสแบคทีเรียราพยาธิทีนี้เรามาดูตรงเชื้อกันละกันเชื้อที่เราเจอกันบ่อยๆอันนี้ก็คือเชื้อแบคทีเรียที่เป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมถ้าตัวสีแดงๆก็คือตัวเจอเรื่อยๆนะคะเจอบ้างแต่ถ้าแดงหนาแล้วก็ขีดเส้นใต้แปลว่าเจอบ่อยแล้วเป็นตัวการที่ทำให้ป่วยตัวหนึ่งเช่นเอสเคอริเคียก็คืออีโคไลอะค่ะที่เราพูดในฝุ่นปีคราวที่แล้วอะค่ะสเตปโทคอคัสก็พูดในคลิปที่แล้วพวกนี้มันเป็นพวกก่อเรื่องอะค่ะเดี๋ยวจะเจอบ่อยค่ะทุกมะเร็งมันก็ตามไปลาวีเราอะค่ะไมโครพลาสมานี่เจอตลอดเลยและเป็นตัวที่ร้ายแรงมากเวลาที่เจอมันเป็นแบคทีเรียตัวเล็กมากโตกว่าไวรัสหน่อยแต่เล็กกว่าแบคทีเรียทั่วไปมะเร็งปอดสมองมะเร็งเต้านมจะมีตัวนี้ค่ะซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมต่อมลูกหมากถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็เฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลเนี่ยที่มันจะทำให้เป็นมะเร็งหลอดอาหารมะเร็งกระเพาะอาหารเกิดการอักเสบถ้าทิ้งไว้นานๆหลายปีก็จะเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งได้แต่ว่าตอนนี้มาเจอว่ามันเป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมด้วยถ้ามันมีตัวเป็นๆในร่างกายเราหมอเคลียร์ออกให้ได้ให้แอนตี้ไบโอติกแล้วก็เอาออกไปโดยการที่เราต้องตรวจอึหรือว่าตรวจลมหายใจต้องไม่ให้มันอยู่ในตัวเรานะแต่ว่าถ้ามันเข้าไปใน DNA แล้วแบบเนี้ยอันนี้เขาพบใน DNA เลยนะเขาพบในชิ้นเนื้อมะเร็งเต้านมเลยเชื้อราที่เป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมเพนิซิลเลียมฟูซาเลียมคันนิงฮาเมล่านี่นานๆเจอทีพอเจอก็ร้ายแรงมากตัวนี้เป็นลาดำบางทีอยู่ตามห้องน้ำเราเจอในผู้ป่วยมะเร็งปอดแล้วก็ลามไปที่สมองก็มีรักษาดียังไงแต่ทำไมไม่หายก็เพราะว่าไม่ได้จัดการกับการติดเชื้อไม่ได้จัดการกับไมโครไบโอมดิสไบโอซิสความไม่สมดุลในไมโครไบโอมในร่างกายแคนดิดาอย่างเงี้ยอยู่บนผิวเราเป็นเชื้อราซึ่งปกติก็อยู่ดีแต่เมื่อไหร่ที่ภูมิเราตกปั๊บมันก็จะทำร้ายเราคราวนี้ก็เป็นเชื้อพยาธิแล้วก็ปรสิตที่เป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมที่เราเจอบ่อยแล้วกลัวมากก็คือลิชมาเนียชิสโตโซมแล้วก็สตองจิลอยด์แล้วก็พลาสโมเดียมเชื้อมาลาเรียในยุงเราเจอ 90% น่ากลัวมากค่ะเห็นตัวที่โครโมนาสที่เราใส่สีแดงเอาไว้ไหมอันนี้มันเป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมต่อมลูกหมากรังไข่ด้วยมันเป็นพยาธิที่เกิดจากเพศสัมพันธ์มันเคยไปโผล่ที่ปอดเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้มาแชร์แล้วทำให้ปอดมีเสมหะเป็นสีเขียวเหมือนติดเชื้อแบคทีเรียแล้วทำให้การรักษายากมากวินิจฉัยผิดไปเลยใช่ก็ปอดก็เป็นฝ้าเราก็เลยบอกว่าก็เป็นฝ้าเพราะรามันขึ้นเพราะแบคทีเรียดีตายหมดเพราะว่าใช้แอนติไบโอติกแต่ว่าเสมหะอันนี้อาจจะมาจากพยาธิตัวนี้ก็ได้นี่หมอเขาก็โกรธมากเขาก็บอกว่าพยาธิตัวนี้มันอยู่ในช่องคลอดผู้หญิงมันจะมาอยู่ที่ปอดได้ยังไงอาจารย์ก็เลยเอารีพอร์ตเปิดให้ดูแล้วก็ถ่ายรูปส่งไลน์ไปมันมีเปเปอร์ออกมาแล้วว่าพยาธิตัวนี้ไข่มันอยู่ในร่องรอยอยู่ในอากาศแล้วเราหายใจแล้วเข้าไปในปอดอย่างคิสโตโซมนี่ไปที่ไหนบอลแตกที่นั่นนะคะว่าเราจะเป็นมะเร็งที่นั่นร้ายแรงมากเหมือนกันแสดงว่าคนที่เป็นมะเร็งก็ควรที่จะกินยาถ่ายพยาธิบ่อยๆใช่ไหมก็ควรที่จะกินยาถ่ายพยาธิยาฆ่าพยาธิอยากให้หมอเป็นคนสั่งไม่อยากให้เขากินเองยกเว้นเบนด้า500ก็อาจจะซื้อกินเองได้เชื้อไวรัสที่เป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมอันนี้เป็นที่ฝรั่งทำก็จะพบเยอะแต่ที่แลบเราที่เราเคยพบเนี่ยก็คือตัวสีแดงเฮปาดีนเอไวรัสเซอร์ปีไวรัสแล้วก็โคโรนาวิริดีเห็นไหมโคโรนาไวรัสก็เป็นซิกเนเจอร์
ยังไม่ไปไม่ถึงเรื่องไวรัสโควิดเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่ะ แต่อยากจะบอกไว้ตรงนี้ว่าโคโรนาไวรัสมันอยู่ใน Family Coronaviridi เนี่ยมันเป็นซิกเนเจอร์ของมะเร็งเต้านมนั่นแหละโอกาสที่ไวรัสโควิดเนี่ยจะก่อมะเร็งมีอยู่แล้ว คนที่เป็นมะเร็งต้องนมต้องระวัง ต้องระวังการติดเชื้อเนี่ยยิ่งป่วยมากยิ่งเป็น advanced cancer ยิ่งเจอเยอะถ้าเป็น advanced cancer เนี่ยวันหลังจะเอามาให้ดูทำงานไม่ทันเลยมันเยอะมาก จะมากมาถึงเชื้อโรคใช่ไหม เชื้อโรคค่ะถ้าป่วยน้อยๆเชื้อโรคก็จะยังน้อยอยู่ถ้าป่วยมากเชื้อโรคก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้น ป่วยน้อยๆหมายถึงขั้นหนึ่งหรือว่า ขั้นหนึ่ง คป ก่อน ติ ขั้นหนึ่งคนปกติเราก็เจอถ้าเมื่อไหร่ที่ภูมิตกหรืออะไรเชื้อก็จะลุมเขาได้เอาเชื้อใหม่เข้ามาด้วยช่วยกันลุมอันนี้ก็จะเป็น data ของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะ 4 ที่กระจายไปที่สมองแล้วนะเป็น breast cancer with brain metastasis ไม่ใช่คนไทย อันนี้คืออาจารย์ยกตัวอย่างที่อาจารย์เวลารายงานมาจะเป็น ใช่หน้าตารายงานว่าเราเจออะไรแล้วเราจะบอกอะไรในเนี้ยก็จะมีหลายตัวที่เป็นซิกเนเจอร์แต่เนี่ยจะให้เห็นเวลาที่ Data รายงานออกมาเนี่ยมันจะเป็นกราฟที่ถูกอ่านมาจากผู้เชี่ยวชาญตีความมาแล้วดร.สิทธิชัยเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลตรงนี้แล้วก็ถึงจะส่งให้อาจารย์ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่งคนเนี้ยก็จะมีซากโควิดใน DNA เขาแล้วก็เจอซากมังกี้พ็อกซ์ด้วยฝีดาดลิงอันนี้เข้ามาจากต่างประเทศน้ำลายมาจากต่างประเทศ ให้อาจารย์ตรวจ ให้อาจารย์ตรวจนะเขาเป็นระยะ 4 brain metastasis ที่ไปสมองแล้วเราขอลงท้ายด้วยการเสนอตัวอย่างที่เป็นเคสของเราผู้ป่วยมะเร็งเต้านมระยะ 3 ไป 4 หญิงไทยเชื้อสายจีนท่านตรวจ 2 ครั้งครั้งที่ 2 ตรวจเมื่อปี 2560 เราพบการติดเชื้อในจีโนมหรือใน DNA เนี่ยเป็นเพียงแบคทีเรียทั้งหมด 3 สายพันธุ์ก็ขณะนี้ท่านสุขภาพดีการตรวจครั้งแรกเนี่ยตรวจโปรแกรมเพื่อจะตรวจว่า P53 ของท่านกลายพันธุ์มากน้อยแค่ไหนเพื่อจะดูว่าท่านสามารถตอบสนองหรือไม่ตอบสนองต่อเคมีบำบัดและรังสีรักษาจะได้เลือกวิธีดูแล อ๋อว่าเขาสามารถทำเคมีบำบัดได้ไหม ใช่พอตรวจเนี่ยท่านก็ใช้ไม่ได้ เพราะกลายพันธุ์เยอะ เพราะกลายพันธุ์เยอะ P53 กลายพันธุ์เยอะไม่สามารถตอบสนองต่อเคมีบำบัดก็ยังส่งโรงพยาบาลอาจารย์ที่รักษาเรื่องมะเร็งโดยเฉพาะเป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์ท่านหนึ่งผู้ป่วยก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ช่วงหนึ่งจนกระทั่งหายดีแล้วก็กลับไปอยู่บ้านแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยธรรมชาติบำบัด เคมีบำบัดไม่ได้แล้วเขาก็คือใช้วิธีอื่นถูกไหมคะ ใช่แพทย์ใช้วิธีอื่นใช้เพอร์เซปตินทำหลายอย่างค่ะจนกระทั่งดีขึ้นอาจารย์คล้ายก็บอกเขาว่าต้องระวังเรื่องการติดเชื้อนะเพราะฉะนั้นลูกสาวของผู้ป่วยเนี่ยจึงดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองหมดเลยไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลทำความสะอาดทุกอย่างลูกบิดประตูห้องน้ำซิงค์อะไรเงี้ยดูแลหมดเลยระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลเขาระวังเรื่องการติดเชื้อจนกระทั่งผู้ป่วยหายคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วก็มาเน้นธรรมชาติบำบัดที่บ้านระหว่างนั้นเนี่ยก็ถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่ามันหายดีหรือไม่หายดีอาจารย์ก็เลยบอกมาตรวจการติดเชื้อไหมก็เลยส่งตรวจการติดเชื้อที่บ้านก็เลยตรวจด้วยกันทั้งหมด4ท่านเลย อ๋อแสดงว่าครั้งแรกไม่ได้ตรวจการติดเชื้อเหรอ ไม่ได้ตรวจการติดเชื้อค่ะเพราะตอนนั้นเรายังอยู่ในระหว่างพัฒนาปี 2017 นี่แหละค่ะเริ่มเปิดเป็นบริการแล้วว่าการตรวจการติดเชื้อในจีโนมเป็นนวัตกรรมใหม่ของเฟมต้นแหละสิ่งที่เราเจอคุณลูกสาวที่ดูแลคุณแม่กับคุณแม่สะอาดมากโดยเฉพาะคุณแม่ท่านเหลือเชื้อแค่ 3 เชื้อเท่านั้นเองเป็นเชื้อ Pseudomonas bacillus แล้วก็ Campylobacter coli เป็นเชื้อที่เป็น signature ของมะเร็งเต้านมแล้วก็ Campylobacter เนี่ยมันทำให้เกิดฝีมันทำให้เกิดหนองได้ abscess ทำให้เกิดฝีทีนี้ตัวผู้ป่วยเนี่ยขออภัยนะคะที่หัวนมเนี่ยจะมีฝีหนองออกมาเรื่อยๆซึ่งเป็นที่น่ากังวลสิ่งที่เราแนะนำก็คือว่าให้เอายาครีมที่เป็นแอนติไบโอติกตัวหนึ่งให้กินแอนติไบโอติกก็ไม่ยอมกินแล้วก็ ธรรมชาติบำบัด เขาธรรมชาติบำบัดก็เลยให้เอาแอนติไบโอติกตัวหนึ่งเป็นครีมให้ทาไปที่ตรงที่มีฝีหนองก็หายแห้งเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ป่วยทานอะไรที่แสลงมันก็จะกลับมาก็ต้องทาด้วยครีมเนี่ยแล้วหายทุกครั้งงั้นตอนนี้ก็คือผู้ป่วยเนี่ยสุขภาพดีอยากจะบอกว่าไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมอีกแล้วนอกจากเป็นฝีถ้าทานอะไรแสลงนะคะตอนนี้ท่านก็อายุ83-84แล้วค่ะก็ยังแข็งแรงค่ะแต่ลูกชายกับลูกสะใภ้เต็มไปด้วยเชื้อ4กลุ่มของลูกชายลูกสะใภ้มหาศาลต้องบอกว่ามหาศาลเราก็เลยซักถามว่าเกิดอะไรขึ้นมันถึงเยอะขนาดนี้ทั้งพยาธิทั้งราทั้งแบคทีเรีย ต้องกินอะไรคะ ของกินก็เช่นกบอะไรตัวอะไรงูดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นโรคอะไรถูกไหม ไม่ได้เป็นอะไรค่ะเราก็อยากมาตรวจเท่านั้นเองเพราะว่าที่บ้านมีแม่ป่วยแล้วไงก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปสำหรับวันนี้ก็คือว่ามะเร็งเกิดได้จากทั้งพันธุกรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมพันธุกรรมจะไม่ก่อมะเร็งถ้าไม่มีสิ่งแวดล้อมมากระตุ้นสิ่งแวดล้อมที่เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญคือการติดเชื้อคือเชื้อโรคเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้เสนอหลักฐานแล้วว่าเชื้อโรคมันสามารถทำให้เกิดมะเร็งเต้านมได้มะเร็งเต้านมเกิดจากการติดเชื้อแน่นอนถ้าใครที่สงสัยเป็นมะเร็งเต้านมแล้วจากการติดเชื้อหรือไม่ยินดีติดต่อมาตรวจกับเราได้พอเราตรวจแล้วเราพบเชื้อคนที่ยังไม่ป่วยแล้วเราพบเชื้อหรือคนที่ป่วยแล้วพบเชื้อเราจำเป็นต้องกำจัดเชื้อนั้นทั้งเชื้อตัวเป็นๆที่อยู่ในร่างกายกับเชื้อที่ใส่ DNA หรือ RNA ของมันแล้วเข้ามาในจีโนม ใน DNA ต้องกำจัดทั้งเชื้อเป็นๆที่อยู่ในร่างกายเรา
ตอนนี้ อ่า และที่แทรกซึมใน DNA ของเราควบคู่กัน ควบคู่กันเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าในร่างกายเราไม่กำจัดเดี๋ยวมันก็จะวนกลับมาเข้าเซลล์อีก อันนี้ทาง Inner Heal เนี่ยจะต้องจัดการ ก็จะมีทีมแพทย์ที่ช่วยวางแผนการรักษาคู่กับอาจารย์เนาะอาจารย์ก็ประมวลผล เอาผลนั้นมาใช้วางแผนกันทั้งหมอแผนไทยและแผน MD ทีนี้ถ้า P53 กลายพันธุ์เยอะเราต้องเรียกยาเคมีบำบัดบางตัวหรือบางสูตรห้ามใช้เคมีที่ทำลาย DNA เด็ดขาดกลับไปดูคลิปที่แล้วที่เราใส่ตารางไม่ให้ แล้วก็หลีกเลี่ยงรังสีเท่าที่ทำได้นะคะกรณีที่ P53 กลายพันธุ์ติดเชื้อมากแล้วก็ภูมิคุ้มกันต่ำกว่าคนปกติมากอาจต้องกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่เป็นด่านหน้าของร่างกาย NK cell NK cell natural killer cell เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งมันเป็นเซลล์ด่านหน้าของภูมิคุ้มกันของร่างกายทำหน้าที่ฆ่าเซลล์มะเร็งและทำหน้าที่ฆ่าเซลล์ที่มีการติดเชื้อคือเขาเปรียบว่า NK cell เป็นทหารทุกท่านที่มาตรวจกับเราที่เราตรวจ NK cell activity ให้คือตรวจว่าเซลล์เม็ดเลือดขาว natural killer cell สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ดีแค่ไหน ซึ่งร่างกายคนเรามีอยู่แล้ว แล้วร่างกายคนปกติมีอยู่แล้ว เพียงแต่คนที่เป็นมะเร็ง อาจจะภูมิทั่วไปต่ำแล้วยังมี NK cell ต่ำด้วย เราตรวจแต่การทำงานของมันว่ามันเป็นทหารที่แข็งแรงไหม ซึ่งปกติคนที่มาตรวจอาจารย์ที่เป็นโรคส่วนใหญ่เซลล์แอคทิวิตี้ก็จะต่ำ ใช่แต่บางคนต่ำมากบางคนต่ำน้อย เราก็จะดูจาก Data ที่เราตรวจให้แต่ส่วนมากคนป่วยที่เราเจอในประมาณสัก100กว่าไปเจอกระทั่ง20 กว่า คน 20 กว่านั้นก็ต้องใช้ NK cell ฉีดเข้าไปในร่างกายเขาคือเอา NK cell ที่เพาะเลี้ยงจากข้างนอกเนี่ยฉีดกลับเข้าไปในร่างกายพอกระตุ้นจนกระทั่งร่างกายเขาแข็งแรงฟื้นฟูวัดค่า NK อีกทีนึงแล้วมันขึ้นมาแล้วสร้าง NK ของตัวเองได้ก็หยุด เหมือนบำรุงเขาให้ภูมิเขาสูงขึ้น เราจะได้เคลียร์เชื้อได้ แล้วก็เซลล์ที่ติดเชื้อใน NK เซลล์จะเคลียร์ให้อยู่แล้ว ระหว่างนั้นก็หมอก็จะได้รักษาอย่างอื่นอะไรก็ว่าไป อาจารย์อย่างนี้อย่างเช่นถ้าคุณหนูเป็นคนปกติแล้วหนูอยากฉีด NK เซลล์ด้วยได้ไหมคะ ถ้าปกติจะฉีดไปทำไมอ่ะ ก็จะได้แข็งแรง ไม่ต้องเลยค่ะอะไรที่มันไม่ต้องสมควรเอาเข้าร่างกาย เราก็ไม่ต้องเอาเข้าไม่ต้องเลยห้ามเด็ดขาดด้วยนะ คลิปต่อไปนะคะจะเป็นเกี่ยวกับ Coronavirus โควิดเนี่ยสามารถทำให้เป็นมะเร็งได้ไหม ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อไปฝากติดตามด้วยนะคะวิวกับอาจารย์คล้ายอักษรก็ลาเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ